นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องการเอาคืนของช่างไม้การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีช่างไม้คนหนึ่งเขาเป็นคนขยันใจดีและมีอารมณ์ขันวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าผ่านมายังบ้านของช่างไม้ชายแปลกหน้าขออาหารและที่พักเพื่อนอนสักคืนช่างไม้ต้อนรับชายแปลกหน้าเป็นอย่างดีเขาให้อาหารและคุยกับชายแปลกหน้า ทั้งคู่คุยกันอย่างถูกคอ รุ่งเช้าชายแปลกหน้าจากไปด้วยรอยยิ้ม แท้ที่จริงแล้วชายแปลกหน้าคนนี้คือพระราชาของอาณาจักรแห่งนี้ พระราชามักจะปลอมตัวเป็นสามัญชนเพื่อมาสำรวจความเป็นอยู่ของประชาชนในอาณาจักร เมื่อกลับถึงพระราชวัง พระราชามีความคิดที่จะตอบแทนช่างไม้ อีกทั้งพระองค์ชอบอารมณ์ขันของช่างไม้ จึงคิดอยากสนทนากับเขาอีกครั้ง พระราชาจึงส่งจดหมายเชิญช่างไม้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน ทหารนำหนังสือเชิญไปมอบให้ช่างไม้ โดยในหนังสือเชิญไม่ได้แจ้งว่าพระราชาก็คือชายแปลกหน้าที่ช่างไม้ได้ให้ที่พักเมื่อวันก่อน ช่างไม้รู้สึกแปลกใจที่ได้รับคำเชิญไปร่วมโต๊ะอาหารกับพระราชา ดังนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่พระราชา เขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ดีที่สุดที่เขามี และเดินทางไปยังพระราชวังตามคำเชิญ เมื่อมาถึงประตูรั้วของวัง ช่างไม้พบกับทหารเฝ้าประตูรั้ว เขาแสดงหนังสือเชิญให้ทหารดู เมื่อทหารเห็นหนังสือเชิญและมองไปยังช่างไม้ก็พบว่าช่างไม้เป็นชายชาวบ้านที่ดูยากจนมีท่าทางเซ่อซ่าแต่หนังสือเชิญก็เป็นของจริงไม่แน่ว่าช่างไม้อาจจะทำความดีอะไรไว้แล้วถูกเชิญมารับรางวัลก็ได้ดังนั้นทหารจึงมีความคิดชั่วร้ายขึ้นมาทหารพูดข่มขวัญช่างไม้ว่า เขาจะยอมให้ช่างไม้ผ่านประตูไปก็ได้ แต่ช่างไม้ต้องยอมแบ่งรางวัลครึ่งหนึ่งให้กับเขา ช่างไม้ได้ยินดังนั้นก็รับปาก ทหารจึงปล่อยให้ช่างไม้ผ่านประตูรั้วเข้าไป ช่างไม้เดินผ่านสวนในพระราชวังจนมาถึงประตูปราสาท มีทหารเฝ้าประตูขวางไว้ ช่างไม้จึงแสดงหนังสือเชิญให้ทหารเฝ้าประตูดู เมื่อทหารเห็นช่างไม้แต่งตัวธรรมดา ก็รู้สึกดูถูกช่างไม้ และคิดหาทางเอาเปรียบช่างไม้ ทหารบอกช่างไม้ว่าจะยอมให้ผ่านประตูเข้าไปก็ได้ แต่ช่างไม้ต้องยอมแบ่งรางวัลให้ทหารครึ่งหนึ่ง ช่างไม้ก็รับคำและได้ผ่านประตูเข้ามา เขาสัญญาว่าจะแบ่งรางวัลอย่างละครึ่งให้ทหาร2 คน ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรแล้ว เมื่อเข้ามาในปราสาทช่างไม้ถูกเชิญไปยังห้องอาหาร มีขุนนางหลายคนนั่งร่วมโต๊ะรออยู่ก่อนแล้ว พอพระราชาเห็นช่างไม้มาถึง พระองค์เชิญให้ช่างไม้นั่งและต้อนรับช่างไม้เป็นอย่างดี เมื่อช่างไม้เห็นพระราชา เขาก็จำได้ในทันทีว่าพระราชาคือชายแปลกหน้าในวันนั้น ทั้งสองสนทนากันอย่างออกรสจนทำให้ขุนนางบางคนรู้สึกอิจฉาช่างไม้ขึ้นมาที่ได้รับความสนใจจากพระราชาขุนนางจึงกระซิบบอกคนรับใช้ให้แกล้งนำช้อนออกจากชุดอาหารของช่างไม้เมื่อถึงเวลาเสิร์ฟอาหารจานแรกเป็นซุปแสนอร่อยช่างไม้อยากกินซุปแต่ทว่าในชุดอาหารของเขากลับไม่มีช้อนสักคัน เขามองซ้ายมองขวาอย่างงุนงงขุนนางเห็นท่าทางของช่างไม้ก็หัวเราะเยาะแล้วกล่าวว่าซุปนี้อร่อยมาก มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะไม่กินมัน แล้วก็ตักซุปเข้าปากพลางหัวเราะเยาะช่างไม้อีกครั้ง ช่างไม้รู้ตัวแล้วว่าโดนแกล้ง เขาอยากกินซุป แต่เขาก็ไม่สามารถยกถ้วยซุปขึ้นมาซดได้ เพราะเขาต้องรักษาเกียรติของพระราชา ผู้ซึ่งชวนเขามาร่วมโต๊ะด้วย เขามองไปรอบโต๊ะอาหาร แล้วเห็นขนมปังแข็งที่ใช้กินกับซุปวางอยู่ เขาจึงใช้มีดตัดปลายมนของขนมปังออก แล้วบีเอาเนื้อขนมปังออกมา เพียงเท่านี้เปลือกขนมปังแข็งก็เป็นเหมือนช้อนขนาดเล็กให้เขาใช้ตักซุปกินได้
ช่างไม้ตักซุปกินอย่างอร่อยจนซุปหมดถ้วย ช่างไม้ก็พูดขึ้นมาว่าช้อนที่ตักซุปนี้อร่อยมาก มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะไม่กินมัน แล้วเขาก็เอาเปลือกขนมปังที่เขาใช้ตักซุปเข้าปากเคี้ยวกินอย่างอร่อย ขุนนางได้ยินดังนั้นก็โกรธจนหน้าดำหน้าแดง แต่พระราชากลับหัวเราะชอบใจในไหวพริบและอารมณ์ขันของช่างไม้ เมื่อมื้ออาหารจบลง พระราชาเอ่ยกับช่างไม้ให้เขาขออะไรก็ได้ที่ต้องการ พระองค์จะให้สิ่งนั้นเป็นรางวัล ช่างไม้จึงเอ่ยกับพระราชาว่าให้พระราชาตีเขาด้วยไม้กระบองจำนวน100ครั้ง พระราชาหัวเราะเพราะเข้าใจว่าช่างไม้สร้างอารมณ์ขันอีก และพระองค์ก็ยืนยันให้ช่างไม้บอกสิ่งที่ต้องการ แต่ช่างไม้ก็ยืนยันจะรับรางวัลเป็นการตี100ครั้งด้วยไม้กระบองเหมือนเดิม พร้อมกับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเดินทางเข้าพระราชวังมา พระราชาได้ฟังเรื่องราวจากช่างไม้แล้ว พระองค์ก็มีสีหน้าที่บึ้งตึงและพูดว่าดีเหลือเกินแขกที่รักของเราช่างได้รับการต้อนรับอย่างดีเหลือเกินในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็มอบรางวัลเป็นการฟาดด้วยไม้กระบอง100ครั้งตามที่ช่างไม้ต้องการก็แล้วกัน และแล้วทหารเฝ้าประตูทั้งสองนายต่างก็ได้รับส่วนแบ่งรางวัลคนละครึ่งตามที่ช่างไม้สัญญาไว้ พวกเขาโดนไม้กระบองฟาดอย่างแรงคนละ50ครั้งไม่ขาดไม่เกิน กว่าทหารทั้งสองนายจะรู้สึกเสียใจกับความโลภของตนเอง พวกเขาก็โดนตีจนสลบไป หลังจากนั้นพระราชาก็มอบรางวัลที่แท้จริงที่ช่างไม้ควรได้รับ พระองค์มอบทองให้ช่างไม้หีบหนึ่งด้วยหวังว่าช่างไม้จะมีชีวิตที่ดีเป็นการตอบแทนความดีของช่างไม้แล้วช่างไม้ก็นำหีบทองกลับบ้านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและคอยช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป